แผ่นดินไหวที่ทางการญี่ปุ่นคาดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นนี้มีอยู่2อย่างแผ่นดินไหวตอน2เย้ก็เนื่องจากแผ่นดินไหวมันเป็นเรื่องธรรมดาของญี่ปุ่นใช่ไหมคะใช้ชีวิตในญี่ปุ่นเนี่ยระดับ3ระดับ4เนี่ยเจออยู่แล้วเป็นเรื่องปกติสักพักเดี๋ยวก็มีตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมานะคะปปูก็เห็นข่าวแผ่นดินไหวใหญ่ๆเนี่ย3ครั้งแหละล่าสุดนี่ก็คือปีใหม่ที่ผ่านมาใช่ไหม2024ก่อนหน้านั้นก็คุมาโมโตะ2016แล้วก็ที่เซนได2011เซนได2011เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เห็นแผ่นดินไหวใหญ่ขนาดนั้นและเจอเองกับตัวค่ะตอนนั้นอยู่ที่โตเกียวเนาะมันประมาณ5 upper คือ5 plus จำได้ว่าไว้ที่บริษัทคือตู้เอกสารอะไรในห้องทำงานคือตีกันตึงคือสั่นรอบแรกก็งงแต่นี้ผ่านไป30นาทีมันสั่นอีกรอบที่2แล้วมันเหมือนแรงกว่าเดิมทีนี้ก็ยังงงอยู่แหละทุกคนก็งงแต่ก็ออกข้างนอกดีกว่าไหมเพราะว่าตึกที่อยู่ตอนนั้นมันเป็นตึกเก่าแล้วเราอยู่ชั้นแบบกึ่งใต้ดินด้วยแต่เพื่อนร่วมงานคนต่างชาติคนจีนคนอะไรเงี้ยกรี๊ดวิ่งออกกันไปหมดแหละเดินออกมาเงี้ยคือเราเดินตรงๆไม่ได้แหละเพราะว่าพื้นมันไหวจริงๆเนาะแผ่นดินไหวอะเนาะเราแบบเซอย่างเงี้ยอันนี้คือ5คือแบบสยองมันก็ดีตรงที่มีคนอยู่ด้วยเยอะเนาะมันก็อุ่นใจแต่ถ้าถามว่าดูคนญี่ปุ่นแล้วเขาช่วยเราได้ไหมเขาช่วยไม่ได้หรอกเอาจริงเลยนะเท่าที่เจอกับตัวมาเลยก็คือเขาก็อึ้งเหมือนกันเพราะว่าถึงมันจะเกิดบ่อยๆแต่ระดับที่รุนแรงมากๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะแบบ100 ปีเกิดที50 ปีเกิดทีซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีประสบการณ์เจอแผ่นดินไหวแรงๆมาทุกคนตอนเด็กเขาต้องมีเทรนมาแหละว่าแผ่นดินไหวปุ๊บให้มุดหัวเข้าใต้โต๊ะนะป้องกันหัวนะเขาคงเรียนมาแหละแต่พอเจอจริงๆอ่ะถามว่าเขาทำอะไรถูกไหมเขาก็ทำไม่ค่อยถูกหรอกดังนั้นต้องรู้จักป้องกันตัวเองไว้ เป็นดีที่สุดวันนั้นก็รถไฟหยุดก็ต้องเดินกลับบ้านก็ไปนอนค้างบ้านคนที่บริษัทที่มันอยู่ใกล้กว่าบ้านตัวเองแล้วอีกวันนึงแหละรถไฟถึงจะเริ่มวิ่งนั้นมันวันศุกร์ใช่ไหมจำได้ว่าวันจันทร์ก็ไปทำงานตามปกติแล้วนะแต่ก็คือจะเดินทางลำบากหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทางว่าจะต้องย้ายไปนั่งรถไฟสายไหนที่เขาวิ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นสมมุติว่าชินโด4พวกอย่างในเมืองอะแก๊สเขาจะหยุดโดยอัตโนมัติและวาล์วจะปิดเกิดชินโด5เมื่อไหร่พวกรถไฟอะไรจะหยุดและสมมุติใครไปเล่นสกีอยู่ลิฟต์ก็จะหยุดนะจะมีข่าวคนติดอยู่บนลิฟต์เพราะว่าลิฟต์หยุดระหว่างแผ่นดินไหวแล้วก็อาจจะเกิดไฟดับได้แต่ถ้าในเมืองอ่ะก็อาจจะไฟดับน้อยกว่าต่างจังหวัดแล้วก็สัญญาณมือถือไม่มีเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะทุกคนต้องพยายามติดต่อคนรู้จักครอบครัวเนี่ยเนาะและอีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นทุกคนจะแบบกวาดซื้ออาหารของในซูเปอร์เนี่ยจะหมดเกลี้ยงในคอมบินีอะไรเงี้ยจะหมดเกลี้ยงเลยนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหวใหญ่สมมติเวลามีแผ่นดินไหวแรงๆขึ้นมาทีนึงสมมติระดับ5หลังจากนั้นน่ะส่วนใหญ่มันจะมี after shock หรือว่าเหมือนเป็นการสะท้อนของแผ่นดินไหวเนาะทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งน่าจะมีระดับเท่าเดิมหรือว่ารุนแรงน้อยกว่าเดิมแต่ปัจจุบันเนี้ยมันมีเคสที่ว่าสมมติรอบแรกไหวมาก่อนตึ้ง5แต่ปรากฏ after shock ที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็น after shock มันกลายเป็นการไหวจริงที่รุนแรงกว่ารอบแรกก็มีดังนั้นสมมุติว่ารอบแรกเราเจอ5ไปอ่ะเราอย่าพึ่งสบายใจรอดแล้วเพราะรอบใหม่มันก็จะมาอย่างน้อย2ครั้งอ่ะต้องพยายามระวังตัวไว้ก่อนที่ครั้งนี้ตอนปีใหม่ที่เกิดที่โนโตะเขาเกิด7ใช่ไหมแล้วมันเกิดตื้นปรากฏสิ่งที่ค้นพบคือมันมี after shock ตามมาด้วย after shock ทุกแบบ15นาทีแบบ7ปุ๊บแล้วก็5 4 3อย่างเงี้ยทั้งวันจนถึงวันต่อมาซึ่งมันแบบไม่รู้จะพูดไงเนาะสงสารแล้วมันค่อยๆลดลงแหละก็ทุกครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่แบบโหสยองมากดังนั้นถ้าเกิด
แรงและเกิดตื้นรู้เลยว่าเนี่ยอันนี้น่ากลัวสุดเพราะมันจะมาไม่ยั้งถ้าเทียบกับต่างประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวในระดับเดียวกันอาคารบ้านเรือนของญี่ปุ่นจะเห็นว่ามันไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้นไม่ค่อยล้มมากเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นเกิดความเสียหายมากเมื่อเกิดแผ่นดินไหวคือเมื่อแผ่นดินไหวมาพร้อมกับสึนามิหรือไฟไหม้อันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นกว่าปกติไม่ใช่ตัวแผ่นดินไหวเองอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวมากคือกลัวว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะเป็นอะไรไหมอย่างคราวนี้พอรู้ว่ามันไหว M7 ปุ๊บเอาแล้วโรงไฟฟ้าสามารถหยุดทำงานได้อย่างถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าถ้าระเบิดนี่คือเรื่องใหญ่ไงใหญ่กว่าแผ่นดินไหวหลายร้อยเท่าเพราะว่ามันเดือดร้อนนานเป็น100 ปีเลยแต่โชคดีคราวนี้ที่ทางโรงไฟฟ้าที่อยู่แถวโนโตะเขาไม่เป็นไรก็ยังถือว่ามีข่าวดีในข่าวร้ายนะคะไม่งั้นก็จะมีเมืองร้างอย่างฟุกุชิมะเพิ่มขึ้นไม่อยากจะคิดถ้าตามความเห็นส่วนตัวคือสมมติบ้านมี2 ชั้น1อันตรายกว่าอันใหญ่อะสมมติว่าบ้านไหนถล่มอย่างที่โนโตะเนี้ยเขาส่วนใหญ่เป็นบ้านที่สร้างมาแบบ80 ปี100 ปีก็มีอะไรเงี้ยมันก็เลยถล่มเยอะส่วนใหญ่ชั้น1อะจะยุบชั้น2จะอยู่ดังนั้นตัวเองก็คิดเหมือนกันว่าสมมติว่ามันแรงมากจริงฉันคงขึ้นชั้น2ก่อนแต่ว่าคนที่อยู่บ้านนอกเนี้ยค่ะวิ่งออกข้างนอกได้ก็วิ่งเนาะเพราะว่าบ้านนอกอ่ะเขาไม่ค่อยมีตึกใหญ่ๆรอบล้อมคือมันไม่มีอะไรที่มาตกใส่หัวเราไงนอกจากบ้านเราเองถ้ามีลานกว้างๆที่รอบๆข้างไม่มีอะไรอ่ะอันนั้นน่ะคือดีที่สุดแต่ถ้าเกิดคนในเมืองอ่ะเขาต้องพยายามอยู่ในตึกดีน่าจะดีกว่าเพราะว่า1ตึกสร้างมาแข็งแรง2ถ้าออกมาข้างนอกอ่ะเขามีตึกสูงเยอะใช่ไหมเสาเสาป้ายอะไรเต็มไปหมดไม่รู้อะไรมันจะตกมาใส่หัวเราพื้นที่โล่งมันมีน้อยก็เลยอยู่ในตึกน่าจะดีกว่าสิ่งก่อสร้างในญี่ปุ่นเนี่ยเขาสร้างโดยการพัฒนากฎความแข็งแรงของตึกให้สอดคล้องกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะเพื่อจะไม่ให้ตึกมันล้มคือญี่ปุ่นอะถ้าชินโดะประมาณ5-6ตึกอาคารบ้านช่องเขายังทนทานได้ไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะสาเหตุเพราะว่าเขาเกิดแผ่นดินไหวบ่อยๆปุ๊บพอไหวแรงรอบนึงตึกล้มเขาก็มาดูว่าโอเคงั้นฉันต้องเปลี่ยนกฎหมายในการสร้างอาคารให้มันแบบเข้มงวดมากขึ้นเพื่อจะได้ทนแผ่นดินไหวที่รุนแรงได้เขาก็มีการอัปเดตกฎหมายเกี่ยวกับโครงสร้างอาคารมาเรื่อยๆนะคะฉบับล่าสุดน่าจะประมาณปี2000ดังนั้นถ้าตึกไหนที่สร้างหลังจากปี2000ไปแล้วเนี่ยก็อยู่ได้6อยู่ได้แน่นอนอย่างบ้านหลังนี้ก็ทน6แบบอัปเปอร์มาแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า7น่ะถึงจะน่ากลัวว่าตึกบ้านใหม่ๆก็อาจจะล้มได้สมมติว่ามีประกาศว่าจะเกิดสึนามิเนี่ยปกติอาจจะมีเวลาสัก15 นาทีกว่าที่สึนามิจะมาแต่บังเอิญว่าที่แหลมโนโตะเนี่ยมันพิเศษตรงที่มันเกิดแบบกึ่งทะเลกึ่งพื้นดินมันไม่ใช่ทะเลลึกมากมันเป็นทะเลญี่ปุ่นที่อยู่ติดกับเกาหลีอะเนาะกลายเป็นว่ามันเกิดสึนามิเร็วมากแบบแป๊บเดียวก็มาเลยเพราะเหมือนแบบมันเหมือนอยู่ในอ่างเล็กๆเนี่ยเนาะเขามีแบบเขย่านิดนึงปุ๊บมันก็มาเลยทันทีบางเซนไดอะมันเกิดที่กลางทะเลกว่าที่สึนามิจะมามันจะประมาณ30 นาทีได้แต่ก็คือสมมุติว่าไปเที่ยวทะเลที่ไหนแล้วเกิดแผ่นดินไหวแบบแรงมากแบบเดินไม่ได้ตอนนั้นน่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะไม่ต้องรอเขาประกาศก็ได้ให้หนีไปที่ขึ้นที่สูงก่อนถ้ามีภูเขาก็ปีนเขาขึ้นไปมีตึก3 ชั้นกับตึก5 ชั้นก็เลือกตึก5 ชั้นดีกว่าเพื่อความชัวร์เพราะว่าอย่างตอนเซนไดอ่ะมีนะว่าเขาระบุว่าถ้าเกิดสึนามิเนี่ยให้ไปที่อาคารนี้ของรัฐแต่ปรากฏว่าอาคารที่รัฐเลือกอ่ะมันสูงไม่พอสรุปสุดท้าย
เป็นเรื่องน่าเศร้าก็โดนสึนามิพัดไปนะคะ คนที่ไปตึกสูงกว่าก็รอด หรือว่าคนที่แบบปีนไปอยู่บนเขาก็รอดเข้าใจนะเวลาเกิดอะไรขึ้นที่มันแบบผิดแปลกไปจากชีวิตประจำวันมันอาจจะรู้สึกตื่นเต้นกลัวแต่ตื่นเต้นอยากจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้อะไรเงี้ยก็รักษาชีวิตตัวเองก่อนถ้าถ่ายวิดีโอมาแล้วรอดก็โอเคไปแต่มีหลายคนที่เห็นแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองอ่ะเขาก็คิดว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกเพราะเขาค่อนข้างเคยชินใช่ไหมก็ยืนอยู่ตามแม่น้ำยืนถ่ายวิดีโอบางคนก็มีประกาศสึนามิแล้วแต่ก็ขอวิ่งกลับไปที่บ้านหน่อยต้องไปเอาของอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าโดนสึนามิซัดไปนะคะดังนั้นเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนเป็นสำคัญที่สุดวิ่งขึ้นที่สูงถ้าอยู่ใกล้ทะเลนะแผ่นดินไหวที่ทางการญี่ปุ่นคาดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นตอนนี้มีอยู่2 อย่างเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นอันแรกคือโทชิบุจกคากาตาจิซินแล้วก็อันที่2อันนี้ง่ายหน่อยเขาเรียกนันไคทรัฟ2อันนี้เป็นอะไรที่ทางการเขาประกาศไว้นานแล้วนะคะน่าจะประมาณปี2013-14หรือเปล่านะหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวใหญ่2011ที่เซนไดนะแล้วเขาก็เตรียมการกันมาโดยตลอดถ้าใครสนใจลองไปหาดูนะก็จะเห็นว่าทางการญี่ปุ่นอะจริงจังมากโดยเฉพาะอันที่เกี่ยวกับเป็นไอจกกะกาตาจิชินเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นในโตเกียวเราไม่ได้หลอกให้กลัวแต่เราอยากบอกให้รู้เอาไว้ถามว่าทางการญี่ปุ่นเอาอะไรมาพูดรู้ได้ยังไงว่ามันจะเกิดก็คืออย่างที่บอกว่าเขาอยู่มาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นนะเขามีการเก็บสถิติว่ารอยแยกของเพลทนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวใหญ่เมื่อไหร่เขาก็จะตั้งชื่อเพลทตั้งชื่อรอยแยกไว้ใช่ไหมบางเพลทอะมันเกิดแผ่นดินไหวทุกๆ100 ปี150 ปีเป็นลูปแล้วภายใน20 ปีเนี้ย20-30 ปีเนี้ยมันใกล้จะครบรอบลูปของเพลทนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดนะแต่นะมันก็เป็นคำทำนายคำพยากรณ์จะเกิดหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็เตรียมการไว้ก่อนถามว่าทำไมเขาไม่เห็นพูดอะไรเลยไม่เห็นแจ้งอะไรเลยคือแจ้งไปแล้วจะยังไงต่อจะบอกว่าอย่ามานะมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดไหมจะเกิดเมื่อไหร่แต่นักท่องเที่ยวทุกคนก็พอจะรู้แล้วแหละว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยๆทีนี้มาคิดกันดีกว่าว่าเราจะเตรียมการยังไงเพื่อให้มันมีความเสียหายน้อยลงหรือว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทำการแก้ไขดูแลผู้คนยังไงคือทางการเขาก็เตรียมไว้โอ้โหเต็มไปหมดเลยแหละแต่ถ้าถามว่าเขาทำอะไรมากเนี่ยมีใครรู้ไหมเขาก็ไม่ได้ประกาศเป็นทางการขนาดนั้นแต่สำหรับคนที่อยู่ในประเทศเขาก็จะบอกว่าให้เธอเตรียมน้ำเตรียมอาหารอะไรงี้ไว้นะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองสัก3 วัน7 วันประมาณนั้นเที่ยวในเมืองกับเที่ยวบ้านนอกที่ไหนปลอดภัยกว่ามันก็ตอบยากเหมือนกันนะคะเพราะมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันเพราะเวลาเกิดแผ่นดินไหวหนักๆเนี่ยที่คุณจะปลอดภัยที่สุดคือที่โล่งที่มันไม่มีอะไรจะมาตกใส่หัวเราคือในเมืองมันจะมีของที่สามารถมาตกใส่หัวเราเยอะถ้าเราแบบวิ่งไม่ได้ดูว่ามีอะไรอยู่บนหัวเราหรือเปล่าเงี้ยนะถ้ากรณีนั้นบ้านนอกปลอดภัยกว่าแต่ถ้ามีสึนามิบ้านนอกก็อันตรายเพราะว่าจะหาที่สูงอาจจะหายากกว่าในเมืองแต่สมมติแผ่นดินไหวจบแล้วหลังจากเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ขึ้นบ้านนอกเพราะคนน้อยเนาะคนก็จะไม่แบบแย่งอะไรกันมากแต่กว่าที่ความช่วยเหลือจะมาถึงอาจจะช้าในเมืองเนื่องจากคนเยอะมากใช่ไหมมันก็ต้องมีความโกลาหลเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะปัญหาเมื่อติดต่อใครไม่ได้รถไฟไม่วิ่งอะไรเงี้ยอย่างที่บอกแต่ว่าความช่วยเหลือน่าจะมาเร็วกว่าแล้วก็พอมีพวกเยอะมันก็รู้สึก
อุ่นใจนิดนึงว่าเอ้ยไม่ใช่ฉันคนเดียวที่อยู่ในสภาพนี้ เป็นอย่างนี้กันหมดอะไรเงี้ยก็ตอบยากว่าไปที่ไหนแล้วรู้สึกปลอดภัยกว่านะคะ แล้วแต่จะเลือกเลย การเตรียมตัวก่อนจะมาเที่ยวนะป้าปูก็คิดว่าก่อนมามีแอปเตือนภัยเอาไว้ก็ดี แล้วก็อย่าลืมทำประกันก่อนมาเที่ยว แล้วก็ต้องมีแอปแปลภาษาน่าจะช่วยได้คือไม่ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวหรือไม่เกิดก็ตามนะทำให้สะดวกขึ้นมากคิดว่าหรือว่าจะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นให้พูดภาษาญี่ปุ่นได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยอีกอย่างหนึ่งคือสมมติว่ามาเที่ยวแล้วแบบแยกย้ายกันไปเดินอะไรเงี้ยอย่าลืมนัดจุดรวมตัวกรณีเกิดแผ่นดินไหวขึ้นถ้าป้าปูก็คงแบบให้กลับไปเจอกันที่โรงแรมอะไรเงี้ยเพราะว่าโรงแรมเขาจะมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบแขกตัวเองอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะเขาน่าจะเตรียมการอะไรให้ได้พวกน้ำฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเว็บไซต์เอาไว้บอกว่าเกิดแผ่นดินไหวที่ไหนความลึกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมีทั้งเว็บแล้วก็มีทั้งเป็นพวกแอปนะเดี๋ยวจะใส่ข้อมูลเอาไว้ในดีเทลข้างล่างแล้วกันนะคะใครสนใจก็เข้าไปดูได้หรือว่าใครจะมาเที่ยวก็เก็บเซฟเอาไว้ใช้ก็ได้นะถ้าถามว่าป้าปูกลัวไหมก็กลัวเหมือนกันแต่ก็คิดว่าที่ตัวเองอยู่ตอนนี้มันก็ยังดีที่มันไม่อยู่ติดทะเลคือไม่ใช่จังหวัดที่มีทะเลดังนั้นสึนามิมันมาไม่ถึงอยู่แล้วก็ไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะถ้าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือต้องเป็นจากที่อื่นมันแบบลอยมาก็ยังถือว่าอยู่ในที่ที่มีความเสี่ยงต่างๆน้อยกว่าที่อื่นป้าปูพร้อมเรามีหมวกกันน็อกอันใหม่สุดท้ายนี้นะคะปีนี้ปีมังกรไฟก็ขอให้มันหยุดพ่นไฟหลังจากนี้ไปมีแต่สายลมเย็นพัดผ่านให้ชีวิตเราไม่ต้องมีอะไรตื่นเต้นมากไปกว่านี้นะคะแล้วก็ให้ทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่นกันอย่างสนุกสนานไม่ต้องคิดมากเพราะคิดมากไปคือทำอะไรไม่ได้มาช่วยจับจ่ายใช้สอยให้ญี่ปุ่นเอาตังไปซ่อมแซมประเทศหน่อยละกันนะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดรู้วิธีป้องกันตนเองเอาไว้ดีที่สุดแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่จะสดใสกว่าเดิมนะคะไปแล้วจ้าเน